มีเห็ดค่ะ10 กว่าบาท2 อย่างรวมประมาณ30 บาทหมู3 ชั้นอันนี้แพงหน่อย2 ชิ้น50 กว่าบาทมะนาวหอมกระเทียมจ้าตอนนี้ก็ไปเตรียมเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เห็ดค่ะลองทำหลายแบบดูเดี๋ยวดูว่าพอมันสุกแล้วแบบไหนอร่อยสุดอันนี้เป็นหมู3 ชั้นหั่นมาเรียบร้อยแล้วเอาหนังออกเดี๋ยวเคี้ยวไม่ออกนะคะอันนี้หอมกระเทียมไว้ให้มันหอมน้ำเกี๊ยนท้างค่ะน้ำมันใช้น้ำมันลำข้าวกระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันเลยทำไมมันร้อนเร็วอย่างเงี้ยน่ากลัวจังเลยหอมกับกระเทียมไปเจียวเลยเราได้กลิ่นหอมว้าวน้ำมันเจียวแล้วใส่หมูลงไปเราจะเคี่ยวให้น้ำมันหมูออกมาด้วยเราจะใส่เลยดีกว่านะใส่ซีอิ๊วจอมใช้ซีอิ๊วขาวตาแล้วของเผ็ดฉันไม่กินไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวไปตุ๋นกับข้าวมันน่าจะจืดตรงนี้นะมันน่าจะเหมือนข้าวตุ๋นไหมอารมณ์น่าจะเหมือนข้าวตุ๋นน้ำตาลข้าวปลาอร่อยและใส่ข้าวเลยเราทำแค่นี้แล้วกินกับข้าวสวยก็ได้นะ ไม่ได้เราต้องไม่เสียความตั้งใจเนาะใส่น้ำปลานิดๆเพื่อความหอมหวานคุณรู้มาแล้วทานได้กันค่ะตอนแรกนะคะคุณจอมคิดว่าจะทำเป็นผัดเห็ดกับข้าวสวยแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้เดี๋ยวเสียความตั้งใจนะคะก็เลยทำอย่างนี้ค่ะคุณรู้เพื่อความอร่อยนะคะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะเพราะน้ำมันหอยมันก็เป็นส่วนหนึ่งพวกอันนั้นอยู่มันไม่ใช่น้ำมันหอยเรียบร้อยค่ะโอเคนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มก็จะมีหอมกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูค่ะเดี๋ยวขอปอกแล้วก็ล้างแล้วก็หั่นก่อนนะคะนี่นะคะน้ำจิ้มเราหั่นมาเรียบร้อยแล้วมีพริกกระเทียมนี้ฝานบางๆแบบนี้เพื่อความแตกต่างนะคะไม่อย่างเหมือนใครแล้วก็อันนี้เป็นหอมก็ซอยปกติขี้เกียจก็ซอยชิ้นใหญ่หน่อยขยันก็ซอยบางๆนะคะแล้วก็มีมะนาวเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเอาเครื่องใส่ถ้วยนะคะเครื่องมันต้องใส่เยอะๆมันถึงจะอร่อยไม่งั้นน้ำจิ้มจะไม่อร่อยแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลก็ขาดไม่ได้นะชีวิตต้องมีความหวาน1 2 3ไปเลยอันนี้จอมชอบหวานนะคะใครชอบรสชาติแบบอื่นก็เปลี่ยนได้ก็บีบมะนาวน้ำปลาเดี๋ยวเราใส่หลังเพื่อนดีกว่าเพราะว่าถ้ามันเค็มแล้วมันแก้ยากมะนาว3 ลูกนะคะของวันนี้ซื้อที่โกเซอรี่หมดเลยโกเซอรี่ไม่ได้ซื้อโฆษณานะแต่ว่าเป็นของคนบ้านเราที่จอดรถสะดวกดีก็เลยไปซื้อที่โกเซอรี่
6 7ไม่เป็นไรนะคะสักนิดหน่อยก็ใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะใส่ให้มันหอมพอแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วได้หอมแช่ไปอย่างนี้นะเดี๋ยวน้ำจากผักมันจะออกมาเองเดี๋ยวลองชิมหน่อยแป๊บนึงระยะกำลังดีเปิดดูหม้อข้าวนะคะเป็นยังไงบ้างน่าจะใกล้แล้วได้แล้วอย่าเปิดนานเดี๋ยวมันไม่สุกมันจะเห็นควันไหมชื่อเมนูวันนี้ข้าวหุงกับผัดอะไรอะผัดเห็ด2 อย่างหรืออะไรก็ไม่รู้เราช่วยกันตั้งนะตามมาแล้วนะคะท่านผู้ชมฟิวดีเลยว้าวยงข้าวนะคะเนี่ยยงข้าวนะยงบะเดยงข้าวนะคะโอ้โหข้าวเปียกนิดนึงเพราะเรากลัวมันจะติดเพราะมันเป็นข้าวกล้องมาลองดูนะคะใส่น้ำจิ้มด้วยถ้าเป็นข้าวขาวจะอร่อยวันนี้นะนี่เป็นข้าวกล้องค่ะมันก็เลยแข็งๆอวยพรนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะปีใหม่นี้แล้วก็ถึงมันจะอร่อยหรือเปล่ามันจะแข็งนิดนึงชีวิตก็ดำเนินต่อไปค่ะ Life go on ดูแค่ตา